เรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนติดตามกันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองมองเรื่องนี้ผ่านมุมมองที่พิเศษมากๆเลยก็คือมุมมองจากสื่อเกาหลีใต้อย่างโซชินมุนครับซึ่งเขามองเห็นอะไรที่ลึกกว่าแค่เรื่องกระทบกระทั่งกันตามชายแดนธรรมดาซะอีกแล้วจุดที่ทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นมาถึงขีดสุดเลยก็คือคำประกาศจากฝั่งไทยที่บอกว่าจะไม่มีการเจรจาอีกต่อไปคือคำพูดนี้มันไม่ได้แปลว่าแค่ไม่คุยกันแล้วนะครับแต่มันเป็นเหมือนเสียงระฆังที่บอกว่าปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบได้เริ่มขึ้นแล้วแต่ถ้าเราคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องข้อพิพาทเรื่องเขตแดนอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าข้อมูลจากสื่อเกาหลีเนี่ยเขาชี้เป้าไปที่ต้นตอที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยแล้วคำถามคือมันคืออะไรกันแน่ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับส่วนที่1เป้าหมายอาณาจักรอาชญากรรมคือคำใบ้แรกของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแผนที่การรบเลยนะครับแต่มันไปอยู่ที่เป้าหมายที่กองทัพไทยเลือกโจมตีต่างหากซึ่งบอกเลยว่าน่าประหลาดใจมากคือปกติเวลาเรานึกถึงการโจมตีทางทหารใช่ไหมครับเป้าหมายมันก็ควรจะเป็นค่ายทหารที่มั่นอะไรแบบนั้นแต่ปรากฏว่าเป้าหมายหลักที่ฝูงบิน F-16 กับ Gripen ของไทยเข้าไปถล่มเนี่ยกลับเป็นกลุ่มอาคารคาสิโนกับโรงแรมหรูๆตรงชายแดนอย่าง Royal Hill Casino อ้าวแล้วคำถามก็คือทำไมต้องเป็นคาสิโนล่ะและนี่แหละครับคือเบื้องหลังของฉากหน้าที่ดูหรูหราคือสื่อเกาหลีเขารายงานเลยว่าไอสถานที่พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่บ่อนการพนันธรรมดานะครับแต่มันคือศูนย์บัญชาการของอาณาจักรอาชญากรรมขนาดยักษ์เลยก็ว่าได้เป็นแหล่งรวมของแก๊ง call center romance scam ไปจนถึงการลักพาตัวกักขังหน่วงเหนี่ยวที่สำคัญคือมีคนเกาหลีตกเป็นเหยื่อจำนวนมากแถมยังเป็นท่อนน้ำเลี้ยงให้เจ้าหน้าที่ทุจริตแล้วก็ยังใช้เป็นที่เก็บอาวุธซ่องสุมกำลังพลอีกด้วยต่อไปส่วนที่2ครับสงครามที่ไม่สมมาตรครับซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพความต่างของกำลังรบระหว่าง2ประเทศแบบชัดเจนสุดๆไปเลยคือภาพมันคนละเรื่องเลยครับลองนึกภาพตามนะครับฝั่งไทยเนี่ยครองอากาศได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยมีทั้ง F-16 มีทั้ง Gripen โจมตีได้แม่นยำสุดๆในขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยแทบจะไม่มีกองทัพอากาศที่ทันสมัยเลยต้องพึ่งพาอาวุธภาคพื้นดินที่ส่วนใหญ่มาจากจีนเป็นหลักคือมันเป็นการรบที่ฝั่งหนึ่งคุมเกมจากฟ้าได้หมดเลยแต่ว่าแน่นอนครับในสงครามที่มันดุเดือดขนาดนี้ก็ต้องแลกมาด้วยผลกระทบด้านมนุษยธรรมที่รุนแรงมากและคนที่ต้องรับผลกระทบไปเต็มๆก็คือประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่คือตัวเลขจากในรายงานเนี่ยนะครับระบุว่ามีพลเรือนที่ต้องอพยพหนีตายออกจากบ้านตัวเองมากกว่า 600,000 คนนะครับ 600,000 คนเลยนะครับจากทั้ง2ฝั่งชายแดนซึ่งมันกลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยโอเคครับส่วนที่3ความเชื่อมโยงกับ K-Defense และตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าจะพีคที่สุดในมุมมองของสื่อเกาหลีเลยเขาตั้งคำถามว่าอะไรที่ทำให้กองทัพไทยได้เปรียบขนาดนี้แล้วคำตอบที่เขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันชี้ตรงไปที่ประเทศเกาหลีใต้แบบเต็มๆเลยครับคือนักวิเคราะห์การทหารที่สื่อโซชิมุนอ้างถึงเนี่ยนะครับเขาฟันธงเลยว่าเบื้องหลังความได้เปรียบแบบท่วมท้นของไทยก็คือเทคโนโลยีจากพันธมิตรทางยุทธศาสตร์คนสำคัญซึ่งก็คือเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากเกาหลีใต้หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ K-Defense นี่แหละครับแล้ว K-Defense ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างสื่อเกาหลีเขาชี้ให้เห็น3เทคโนโลยีหลักๆที่เป็นเหมือนคอมโบเซตทำให้ไทยครองความเหนือกว่าเลยนะครับอย่างแรกเลยบนฟ้าคือเรื่องของความแม่นยำระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงหรือ KGB ที่ผลิตในเกาหลีตัวนี้แหละครับที่ทำให้ F-16 โจมตีเป้าหมายได้แบบเป๊ะเหมือนหมอผ่าตัดเลยต่อมาก็ยังอยู่บนฟ้าเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของการกดดันด้วยเครื่องบิน T-50TH Golden Eagle ที่ส่งไปประจำการอยู่แนวหน้าแค่บินวนอยู่แถวนั้นก็สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาให้ฝ่ายตรงข้ามมหาศาลแล้วและสุดท้ายครับในทะเลก็มีการปิดล้อมด้วยเรือฟริเกตขนาด 3,000 ตันที่ต่อจากเกาหลีซึ่งถือว่าเป็นเรือที่ทรงพลังมากที่สุดลำหนึ่งในย่านนี้เลยพอ3อย่างนี้ทำงานร่วมกันโอ้โหไทยก็คุมเกมได้ทั้งหมดเลยครับทั้งทางอากาศทางทะเลแล้วก็ส่งผลมาถึงทางบกด้วยส่วนที่4นะครับพลวัตแห่งอำนาจใหม่คือผลของปฏิบัติการทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่ชายแดนนะครับแต่มันกำลังสร้างสมการอำนาจใหม่ขึ้นมาในภูมิภาคนี้เลยถ้าเรามาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นภาพที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยฟังเครือข่ายอาชญากรรมเนี่ยฐานที่มั่นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆถูกทำลายเรียบเรียกได้ว่าแทบจะล่มสลายไปเลยส่วนทางกัมพูชาแน่นอนว่ากองทัพก็อ่อนแอลงแถมแหล่งรายได้นอกกฎหมายก็หายไปด้วยตอนนี้ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจาก UN แล้ว
ในขณะที่ฝั่งประเทศไทยก็สามารถกำจัดภัยคุกคามชายแดนได้สำเร็จ และที่สำคัญคือได้ประกาศศักดาให้เห็นว่าไทยเป็นมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงซึ่งบทสรุปที่น่าสนใจมากๆจากการวิเคราะห์ของสื่อเกาหลีก็คือเขามองว่าความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเวทีโชว์เคสที่พิสูจน์ให้เห็นกันจะๆหรือว่ากองทัพไทยแข็งแกร่งขนาดไหนและที่สำคัญคือทั้งหมดเนี่ยก็ต้องขอบคุณการนำเทคโนโลยี K-Defense ไปใช้งานได้อย่างประสบความสำเร็จซึ่งมันต้องสะท้อนกลับไปถึงความสำเร็จของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลีใต้เองด้วยและทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆเลยครับว่าในเมื่อความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับเกาหลีใต้แน่นแฟ้นขึ้นขนาดนี้แล้วการมีอยู่ของกองทัพที่ทรงพลังและขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี K-Defense มันจะส่งผลต่อภาพรวมความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตอย่างไรต่อไป